ลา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 เอ๊ะนี่มันเสียงหัวหน้านี่นาค่ะหัวหน้าฉันชื่อนิโกะค่ะคือว่านะนิโกะอะไรนะคะคือว่าพวกปีศาจก็ทำรังไม้ที่โตเกียวน่ะที่ไหนคะห้างน่ะโอเคค่ะขอบคุณนะคะนี่เอลิเหรออ๋อหรือว่าเรื่องนั้นฉันรู้แล้วล่ะเหรอขอบใจนะแล้วก็เคียวโกะล่ะฉันก็รู้แล้วล่ะโอเคงั้นก็มาแปลงร่างกันเถอะฉันเสียงหงิกหน่อยนะก็คือฟันแข็งไปหน่อยน่ะจ้างั้นก็แปลงแล้วนะ